สวัสดีครับผมวันนี้จะมาพูดถึงโปรแกรม Bandicam ครับว่า Bandicam เนาะ Bandicam ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผมก็คือช่วงแรกของการอัดไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วให้มีเสียงนะครับก็ลองดูตาม YouTube ต่างๆ Channel ต่างๆก็บอกแค่การใช้ไมค์นะครับว่าการต่อไมค์ต่อยังไงแล้วก็ปรับตั้งค่ายังไงหลายคนที่ดูคลิปนี้ให้เห็นคลิปของผมก็คือน่าจะดูหลายๆคลิปมาแล้วครับก็คงปรับตามเขาเลยครับวันนี้ก็จะแค่มาบอกว่าทำยังไงให้หูฟังธรรมดาที่มีไมค์ก็คือหูฟังคุยโทรศัพท์นะครับมาใช้กับโปรแกรม Bandicam ได้ก็เข้าโปรแกรม Bandicam ครับแล้วก็เข้าที่วิดีโอครับแล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาการตั้งค่าการบันทึกครับแล้วก็ปรับตามผมครับ2อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าปรับไงครับแต่ว่าคลิปก่อนๆเขาบอกผมมาเงี้ยครับผมก็ปรับตามเขาแล้วมันใช้ได้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรผมก็โอเคแล้วก็เข้าที่อุปกรณ์เสียงหลักนะครับไปที่ตัวตั้งค่าครับถ้าหลายท่านทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็จะเห็นว่างงว่าทำไมเครื่องหมายถูกของท่านไปอยู่ที่ไมโครโฟนนะครับของผมเวลาพูดผมจะขึ้นที่ไมโครโฟนนะครับแต่ว่าของผมขึ้นที่ไลน์อินใช่ไหมก็คือตอนแรกของผมเครื่องหมายถูกติดที่ไมโครโฟนครับแต่ว่าผมจะบอกวิธีในการให้เครื่องหมายถูกคือคลิกที่ไลน์อินหลายท่านก็งงว่าทำไมคลิกแล้วใช้เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ผมก็งงช่วงแรกก็คือต้องบอกก่อนว่าการเสียบหูฟังบางทีเราอาจจะเสียบผิดรูครับอย่างของผมคิดว่าไปเสียบหูที่เป็นหูไมโครโฟนที่เล่นเกมปกติก็คงพูดได้ก็ไม่ได้ครับผมก็เลยลองเข้าไปดูที่ไลน์อินผมคลิกเข้าไปไลน์อินคลิกขวานะครับแล้วก็ property จะเห็นว่านี่ครับใช้ information ของ Line In ก็คือดูที่เป็นสีฟ้าครับ Front Panel 35มิลลิเมตรนะครับก็คือดูที่เป็นสีฟ้าก็จะเห็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของท่านก็จะมี3รูป1สีเขียวที่หูฟังรูที่2ก็คือสีชมพูที่เป็นไมโครโฟนเราต้องเสียบรูที่3ครับเราต้องเสียบรูที่3เพื่อให้เสียงมันออกครับแล้วก็โอเคไปครับไม่มีอะไรขั้นตอนการเสียบเดี๋ยวผมออกนี้ก่อนครับขั้นตอนการเสียบก็คือท่านเสียบเลยก็ได้ครับหรือว่าคลิกเข้าที่ตั้งค่าก่อนแล้วเสียบหูฟังดูสีฟ้าปุ๊บเครื่องหมายถูกจากที่อยู่ตรงนี้จะเด้งลงมาอยู่ข้างล่างครับแล้วท่านก็กดโอเคแล้วก็ตกลงครับแล้วทีนี้ท่านก็ลองกด Record ดูครับแล้วเสียงก็จะขึ้นเป็นเซนเซอร์ตรงนี้ครับถ้าเซนเซอร์ตรงนี้ขึ้นก็แปลว่าท่านสามารถใช้ไมโครโฟนจากหูฟังได้แล้วครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้โปรแกรม Bandicam ครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยครับเผื่อจะได้ทำโปรแกรมมาช่วยเหลือกันครับก็ขอบคุณมากครับ